วิทยาศาสตร์สอนให้ผมเชื่อว่าศพไม่โกหกผมหมอวินแพทย์นิติเวชที่ผ่าศพมาแล้วกว่า1,000 ร่างแต่คดีในคืนพายุคลั่งคืนนี้ทำให้ตรรกะทั้งชีวิตของผมพังทลายเวลา2:15ตำรวจส่งศพชายไม่ทราบชื่อมาให้ผมชันสูตรสภาพศพถูกพบในป่ารกร้างร่างกายซีดเผือดเหมือนถูกสูบเลือดออกไปจนหมดเมื่อผมเปิดผ้าคลุมศพออกสิ่งแรกที่ปะทะสายตาคือรอยผ่ากว้างที่กลางอกกระดูกซี่โครงถูกทางออกและหัวใจของเขาถูกควักหายไปอย่างหมดจดแต่อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือคดีฆาตกรรมธรรมดาเพราะเมื่อผมนำเนื้อเยื่อไปเข้าเครื่องตรวจ DNA แบบเร่งด่วนผลลัพธ์ที่พริ้นออกมาทำให้ผมต้องขยี้ตาตัวเอง DNA ของศพไร้หัวใจบนเตียงนี้ตรงกันแบบ100%กับรัฐมนตรีธนินทร์นักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศเวลานี้ผมรีบหันไปมองหน้าจอทีวีในห้องพักเบรกรัฐมนตรีธนินทร์ตัวจริงกำลังยืนให้สัมภาษณ์สดอยู่ในงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์เขายังมีชีวิตแข็งแรงและกำลังยิ้มแย้มผมเดินกลับมามองใบหน้าศพบนเตียงแม้จะบวมอืดและมีรอยฟกช้ำแต่มันคือใบหน้าของรัฐมนตรีธนินทร์ไม่ผิดแน่นี่มันฝาแฝดงั้นเหรอหรือการโคลนนิ่งหน้าที่ของผมคือหาคำตอบจากศพผมเปิดเครื่องบันทึกเสียงและหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมาเพื่อเริ่มกระบวนการชันสูตรเบื้องต้นเริ่มการชันสูตรเวลา2:30 นาทีผมพูดใส่ไมค์ก่อนจะจรดคมมีดลงบนหัวไหล่ขวาของศพเพื่อกรีดดูรอยช้ำใต้ชั้นผิวหนังแต่ในวินาทีที่ปลายมีดของผมกรีดลงไปบนเนื้อตายเสียงในทีวีโอ้ยรัฐมนตรีธนินทร์ที่อยู่ในจอทีวีกลับสะดุ้งสุดตัวแล้วเอามือกุมไหล่ขวาตัวเองร้องลั่นกลางวงสัมภาษณ์ผมชะงักมือทันทีหัวใจเต้นระรัวมันบังเอิญเกินไปผมสูดหายใจลึกๆและลองทดสอบสมมุติฐานที่บ้าบอที่สุดในชีวิตผมหยิบครีมเหล็กบีบลงไปที่ปลายนิ้วก้อยข้างซ้ายของศพอย่างแรงบีบจนกระดูกลั่นในจอทีวีรัฐมนตรีธนินทร์ล้มลงไปกองกับพื้นกุมมือซ้ายกรีดร้องในจอทีวีรัฐมนตรีล้มสุดลงไปกองกับพื้นร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดนิ้วก้อยซ้ายของเขาบิดผิดรูปเลือดซึมทะลุถุงมือสีขาวออกมามีดหลุดจากมือผมหล่นกระทบพื้นศพนี้ไม่ใช่แฝดแต่มันคือตุ๊กตาวูดูขนาดเท่าคนจริงมันคือร่างของรัฐมนตรีธนินทร์จากเส้นเวลาอื่นจู่ๆผิวหนังของศพที่เย็นชืดก็เริ่มปรากฏรอยสักอักขระขอมโบราณสีดำสนิทผุดขึ้นมาจากใต้เส้นเลือดมันคือวิชาสลับร่างรับกรรมผมนึกถึงข่าวเมื่อเดือนก่อนรัฐมนตรีธนินทร์ป่วยเป็นโรคหัวใจล้มเหลวระยะสุดท้ายแต่จู่ๆก็หายขาดราวกับปาฏิหาริย์ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าปาฏิหาริย์นั้น
แลกมาด้วยอะไร เขาจ้างจอมขมังเวทดึงร่างของตัวเองจากเส้นเวลาคู่ขนานควักหัวใจร่างนั้นเพื่อมาสวมแทนหัวใจที่ป่วยของตัวเองและฝังก้อนตะกั่วอาคมไว้ในอกศพเพื่ออูนถ่ายความตายทันใดนั้นไฟในสถาบันนิติเวชดับวูบลงระบบล็อกประตูนิรภัยสับล็อกตัวเองอัตโนมัติผมถูกขังอยู่ในห้องดับจิตโทรศัพท์มือถือของผมดังขึ้นหน้าจอโชว์ชื่อผู้โทรเข้ารัฐมนตรีธนินทร์เขารู้แล้วว่าร่างต้นขั้วของเขาอยู่ที่ไหนผมกดรับสายเสียงปลายสายหอบเหนื่อยและเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกแกเป็นใครแกทำอะไรกับร่างกายฉันหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะสั่งเก็บแกทั้งครอบครัวผมกำลังจะตอบกลับแต่สายตาผมเหลือบไปเห็นป้ายแท็กที่ผูกข้อเท้าศพไว้ชื่อผู้ส่งศพที่ตำรวจเขียนไว้ทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบชื่อบนป้ายแท็กข้อเท้าคือชื่อของภรรยาหมอวินที่ตายไปแล้วภรรยาที่ถูกรถสปอร์ตของลูกชายรัฐมนตรีคนนี้ชนตายเมื่อ3 ปีที่แล้วที่มุมห้องที่มืดมิดเงาร่างของรินรดาปรากฏขึ้นเธอไม่ได้มาหลอกหลอนเธอมองมาที่ผมด้วยน้ำตาและชี้มือไปที่มีดผ่าตัดที่ตกอยู่บนพื้นในที่สุดผมก็เข้าใจกลไกทั้งหมดศพนี้ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อให้ผมชันสูตรเพื่อหาคนร้ายแต่มันถูกส่งมาให้ผมเป็นเพชฌฆาตวิญญาณคนตายที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมันร่วมมือกันใช้มนต์ดำบิดเบือนมิติเพื่อพาหัวใจและร่างอาถรรพ์นี้มาอยู่ตรงหน้าแพทย์นิติเวชอย่างผมผู้มีสิทธิตามกฎหมายที่จะเฉือนร่างนี้ทุกตารางนิ้วชายชุดดำพร้อมอาวุธครบมือของรัฐมนตรีตามมาถึงหน้าห้องดับจิตพวกมันพยายามยิงทำลายกระจกกันกระสุนเพื่อพังเข้ามาผมเปิดสปีกเกอร์โฟนเสียงรัฐมนตรีธนินทร์กำลังร้องไห้อ้อนวอนหมอฉันให้100 ล้าน1,000 ล้านหยุดเถอะขอร้องผมมองร่างที่ไร้หัวใจบนเตียงจรดปลายมีดสแคปเปิลลงที่กลางกะโหลกศีรษะผมเป็นหมอนิติเวชครับท่านรัฐมนตรีและหน้าที่ของผมคือการหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดที่สุดผมกดน้ำหนักมือกรีดมีดลากยาวตั้งแต่หน้าผากลงมาถึงคอหอยในจอทีวีร่างของรัฐมนตรีธนินทร์ปริแตกออกตามรอยผ่าส่วนผมยืนมองผลการชันสูตรอย่างสงบคดีนี้ปิดศพได้สมบูรณ์แบบครับ